ปิดไงล่ะเนียนแล้วครับเลยเอาแล้วหัวเดือดหางดูมันมาเอ้ยหัวเดือดหางดูกล้องซูมไม่ถึงเลยไปไกลแล้วเนี่ยนะไปไกลอย่างนี้เหรอเดี๋ยวพอไกลพอครับโอ้โหเล่นตันอย่างเดียวเลยพี่กันดิปีเต้นพูพี่เลยนี่มึงตัดไปเดินได้เลยเหรอตัดแล้วนั่นแหละเบิร์ดติ๊กต็อกเลยดิเบิร์ดอยู่เปล่าอย่าพึ่งพี่ตื่นเต้นพุ่งพี่เลยเอาแล้วมือสั่นเลยแล้วจะเอามาใกล้ทำไมเนี่ยแล้วพอลำใหญ่ๆอ่ะขับรถเองเดียวทั้งปีเลยไงล่ะข้างแล้วไม่ให้กำลังใจเลยอาเดินทางสวยต้องมอไปอะไรใกล้ขี่แล้วมันรถอะไรนี่หน่อยเขาเล่นมีหลายรถโอ้ยมันคือไม่ประมาณที่ไม่ได้หรอกนี่มันไม่ใช่รถลุยมันเป็นรถเก็ตโรลลิ่งเขาจะเอาขึ้นเขาพูดเตียงใช่ไหมไม่เกี่ยวเงินอะไรเกี่ยวให้ขึ้นมาแม่แต่ยังไงไปรอบมันไม่ได้อะรอบได้แล้วใช่ไหมโดนได้3เลย2ไม่เล่นต่อครับก็คิดูเอเดินทางไงพี่มันกระดานเดี๋ยวเวลาที่กี่โมงมันก็ออกบ้างหมดแล้วครับ5 โมงในร้อนเนี่ย5 โมงถึง6 โมงก็ได้ข้าวไม่ได้ไม่ข้าวไม่ได้เอาเลยแต่ผมว่ามาประมาณนี้เลยไงถึงก็แบบนอนยางมันเป็นกิโลเลยก็จัด500เลยลองให้ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะได้ยินเสียงอะไรหลอกเจาะเดี๋ยวแก้วมันเนี่ยรอบมันไม่ได้แล้วหางจะโบกมันเสียงหางมันสับอ่ะเส้นมันก็ได้ก็ไปไงมีใครใช้สีสดไหมรอบก็ไม่มี2 ที่หมดเพราะเรามีพิษต่างๆพวกหางมันสับผมก็เคยเป็นไม่ได้เป็นไรเดี๋ยวเป่าฟุ้นนี่แหละหนักน้อยโอ้โหไปออกข้างไป
จะเล่นไอ้ตรงเมื่อกี้ที่ให้พี่ดูแหละเดินสูงไม่หน่อยเขาก็หลงเลยกันน้อยกันดีอยากหายป่ะไม่มีบาร์ได้แล้ว